นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมแล้วนะฮะกับการ reaction ซีรีส์ของ My Apo เรื่องใหม่นะครับผมนั่นคือเรื่อง Chai The Series นั่นเองนะครับผมดูได้ทาง VTV นะครับย้อนหลังเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะกับ EP ที่1จริงพี่แฮมไปดูรอบหนึ่งใน first EP นะครับผมที่เป็น first EP in screening ที่ในโรงภาพยนตร์มาละนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาดูด้วยกันอีกรอบนึงนะครับผมเพราะรอบนี้เนี่ยพี่แฮมจะดูแบบมันดูได้ไม่เต็มนะคือหมายความว่าทุกคนน่ะถ้าดู reaction กับพี่แฮมครับผมจะดูได้แค่50% ของเนื้อหาเนาะตอนนี้กฎของ VTV ออกมาประกาศก็คือ 50% ของเนื้อหานะครับผมเพราะฉะนั้นตอน1ชั่วโมงนึงอาจจะเหลือแค่30 นาทีพี่ต้องตัดทิ้งออกเนาะมันจะตัดออกไปเยอะมากๆเลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันละเมียดละไมมากๆและดีเทลมันเยอะมากๆอยากให้ทุกคนนะครับผมที่ดู reaction พี่แฮมเนี่ยต้องไปตามต่อเองใน VTV นะครับผมไปดูแบบเต็มๆใน VTV นะเพราะไม่งั้นคุณจะพลาดเนื้อหาสำคัญไปเยอะมากๆเลยพี่แฮมจะตัดเหลือแค่ส่วนสำคัญจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยพี่แฮมจะมาสรุปให้อีกทีนึงแล้วก็มาพูดคุยกันนะฮะใครที่ชอบฟังแบบพอดแคสต์นิดนึงเนี่ยก็ไปดูพี่แฮมตอนท้ายได้เลยนะครับผมบางคนคิดว่าหลายคนคงดูกันมาก่อนแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันหรือใครจะรอใครจะมาว้าวกับฉากพี่แฮมที่พี่แฮมจะดูพร้อมๆกันก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่บอกเลยว่าหายไปเยอะนะฮะฉากเดินถนนเนี่ยคุยอะไรที่แบบไม่ค่อยได้มีสาระหรือเนื้อเท่าไหร่พี่แฮมเอาออกหมดเลยมัน30 นาทีมันเยอะนะครับผมครึ่งนึงมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะไปตามต่อกันในแบบว่าชัดๆเต็มๆใน VTV นะครับผมแบบ Orchestric Version แบบอันคัทเวอร์ชันไปดูต่อได้เลยนะครับผมแล้วก็ซีรีส์มาทุกวันเสาร์นะครับผมเวลา 4 ทุ่มทาง VTV แล้วก็ช่อง 7 HD ไปดูกันได้นะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามา reaction กันนะครับผมกับ Chai The Series ซีรีส์เกย์นะครับผมหรือเกย์ซีรีส์ของ Beyond Cloud นะครับไปดูซิว่าจะเกย์ขนาดไหนกันนะครับผมกับ Chai The Series ไปเลยครับผมกับตอนแรก Chai The Series ครับไปเลยจริงๆวันนี้เขามีแบบบ็อกเซตส่งมาให้ด้วยเนาะเป็นเซอร์ไพรส์บ็อกซ์ซึ่งในนี้มันมีพับกระดาษรูปพระจันทร์ไว้ด้วยแหละแต่มันไม่มีเวลาพับแต่สามารถไปดูได้ใน TikTok นะพี่แฮมรีวิวไว้แล้วนะครับ 5 4 3 2 1 0 all engine running liftoff we have a liftoff 32 minutes past the hour liftoff on Apollo 11ช่วงปีนี้นะครับ2512มันปีที่ปล่อย Apollo 11 ขึ้นดวงจันทร์นะครับผมเขาก็มีงานแบบว่าแบบ
คนมารอดูนิวอัมสตรองไปเหยียบบนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จัดโชว์ที่แกรนด์พาราดิโซหล่อ ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยนะ เด็กๆก็เพื่อนมาเตรียมจะมาประท้วงกันหล่อมากอโปหล่อมากมีพระจันทร์ด้วยนะครับผมตัวแทนแห่งดวงจันทร์โหแคปภาพไปลงได้เลยอะ It's a night we shine, but no one shines brighter than our ไม่มีใครเปล่งประกายไปกว่าคุณมอยราขอต้อนรับทุกท่านสู่แกรนด์พาราดิโซค่ะ น้องปีเตอร์รอดยูโรก็หล่อโอ้เรื่องนี้มันแบบหล่อทุกคน โอ้ยเห็นหลังคอก็รู้ว่าหล่อ มาถึงแล้ว วินาทีที่นิวอัมสตรองกำลังจะเหยียบดวงจันทร์ It's one small step for man, One more step for man giant leap for One giant leap for mankind ทุกท่านครับนิวอัมสตรองกล่าวว่า one small step for man one giant leap for mankind นี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ เขาใช้คำว่า for man นะนิวอัมสตรองอ่ะ ก็คือเขาเป็นตัวแทนของมนุษย์ทุกคนพี่สนหล่อมาก สำหรับใครที่ยังไม่มีแพลนไปดวงจันทร์เร็วๆนี้ วงมูลชายขอมอบเพลงนี้ให้คุณครับ ขอประทานโทษครับคุณมาร่าสุภาพบุรุษท่านนั้นที่ยืนคุยอยู่กับหม่อมหลวงที่นายคงนั่นใครครับ เพื่อนเก่าที่อังกฤษใช่ไหมครับ ดรตรินสุวรรณพาสหลานชายพันเอกไกรเลิศค่ะ ท่านนี้เอง The Hut of Paris เขาดังขนาดนั้นเลยเหรอท่านว่านักร้องนำวงมูลชายเหรอใช่ ดังมาก แล้วมึงรู้ไหมว่าเขาเป็นลูกใครพระเดิมชัดบดี คนรวยนักลงทุนรายใหญ่ ใช่ พ่อลูกแม่งเกลียดกันชิบหาย เดี๋ยวกูต้องไปแล้วเลยนะเจอผู้ใหญ่ต่อติมกูยังไม่ได้พามันไปเจอสาวเลยขอโทษครับท่าน หม่อมหลวงธนาคมก็ดูไม่ใช่เกย์เนาะก็ดูแบบว่า ไปกับผู้หญิงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นแบบ playboy ในสมัยก่อนนะครับเขาจะมีที่ขัดรองเท้า น้อง ช่วยขัดรองเท้าให้ผมหน่อยได้ไหม ผมรีบ เดี๋ยวผมให้พิเศษเลยใช่ครับ ใช่ตรงนั้นเลย กูพร้อมชิบหาย เดี๋ยว มึงรอสัญญาณจากไอวิกเตอร์ก่อน มึงอย่ารีบเดี๋ยวเสียเรื่อง วิกเตอร์กำลังมาขัดรองเท้าอยู่จ้ะ อ่ะ นี่ ขอบคุณมาก ขอบใจมากน้องชาย สวัสดีครับ พี่ธนัท โอ้ ตอนนี้ต้องเรียกว่าดรตรินแล้วสินะ ไม่เจอกันหลายปีเลย ท่านรองเลขาธิการสภาพัฒน์ยังมาไม่ถึง พี่ขอพูดตรงๆเลยนะ เจ้านายพี่ ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ
อยากได้ตรินมาช่วยงานมากๆตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าแบงค์ชาติมันใหญ่นะ ที่สำคัญคือมันไปได้อีกไกล อนาคตผู้ว่าแบงค์ชาติเลยนะตริน ท่านรองสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าไงธนัทย้ายไปแบงค์ชาติก้าวหน้าดีนี่ ก็ต้องกราบขอบคุณท่านรองมากครับ ผมได้เรียนรู้อะไรจากสภาพัฒน์เยอะเลย อยู่ที่ไหนก็เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันแหละดร.ตริน ในใบสมัครคุณระบุว่าอยากเข้าทำงานที่สภาพัฒน์ ใช่ครับ ผมเชิญคุณกับธนัทมาในวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะมาคุยกันนอกรอบให้แน่ใจซะก่อนตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการแบงค์ชาติ ไม่ใช่ใครจะเป็นได้ง่ายๆผมเข้าใจนะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใจ หรือว่าอยากจะกลับไปคิดดูก่อน ผมไม่เปลี่ยนใจหรอกครับลินกลับไปคิดดูก่อนก็ไม่เสียหายนะ ผมตัดสินใจแบบนั้นจริงๆครับพี่ ผมอยากทำงานที่สภาพัฒน์ครับ ผมอยากใช้ความรู้ความสามารถที่ผมเรียนมา พัฒนาประเทศอย่างแท้จริงตามที่ผมตั้งใจไว้ ถ้าสุดท้ายสภาพัฒน์ไม่ได้ช่วยประเทศอย่างแท้จริงนะเขาจะรู้สึกแตกสลายไหมถ้าสิ่งที่เขาเชื่อไม่เป็นเหมือนสิ่งที่เขาเห็น เป็นไงมึงเติมมาแล้วเหยียบวันดวงจันทร์กันเสร็จแล้ว แม่งตื่นเต้นกว่าตอนเลือกตั้งอีก เชี่ยไอ้พวกถือปืนถือเงิน แม่งเถอะกันไปเถอะ แม่งลืมไปเลยว่าใต้ตีนมันยังมีคนเหยียบดินอยู่ กูมาทวงเตรียมเดินไปหน้าโรงแรม วิกเตอร์มึงรีบไปแปะรีบไปแจกเดี๋ยวทางนี้รอตำรวจไว้ ให้เราไปรอรับท่านหลังโรงแรมและรีบเคลียร์ให้จบก่อนที่แขกจะออกไป ระวังด้วย ที่นี่มีนักข่าวข้างนอกเป็นประท้วงนะครับท่านกลับก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการต่อเอง ก็ดีเหมือนกันฝากผู้พันคุยกับคุณคนเดิม เอาให้ได้ตามนั้น ท่านสั่งลงมาว่าจะไม่มีการต่อรอง ครับ อีกพวกนี้เนี่ยมันต้องเขียนใส่ให้วัวกลัว ส่วนวัวตัวไหนที่จัดการยาก ก็ส่งไปลงเชือดซะ อำนาจสมัยก่อนอำนาจทหาร อ้าวผู้พันสวัสดีครับที่ผมประทับใจในตัวหลานชายผู้พันมากเลยนะสรุปว่า เขายอมทิ้งงานที่แบงค์ชาติมาอยู่กับผม อาหลานนะคะสองคนนี้อาหลานนะครับ ตรินตัดสินใจได้ดีเสมอครับ คนหนุ่มหัวก้าวหน้า ไปเจอระบบเข้าอาจจะท้อได้ หลายคนอยู่ไม่นานก็ไป หวังว่าคุณจะอยู่ร่วมงานกับเราไปนานๆนะว่าแต่ไอ้เรื่องที่ดินของกองทัพที่นักศึกษาเขาประท้วงกันอยู่ข้างนอกนี่ มันยังไงกันนะ เป็นแค่ความเข้าใจผิดครับ แล้วเธอส่วนยุคอายุเท่าฉัน แล้วเป็นอาแล้วแล้วฉันก็คือต้องเป็นอาของอะไร กลิ่น เดี๋ยวจะมีรถไปรอรับด้านหลังกลิ่นกลับบ้านก่อนเลยมีนัดเจอผู้ใหญ่อีกนัดหนึ่งอะ เดี๋ยวทวินขอกลับเองดีกว่าครับ อยากเดินชมเมืองซะหน่อย ตั้งแต่กลับจากฝรั่งเศสยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยครับอา ระวังตัวด้วยแล้วกัน คนลุกเขาเรียกว่าอา ครับเราน่าจะหาทางสื่อสาร ให้เด็กพวกนี้ได้เข้าใจข้อมูลอีกด้านนะครับ โครงการนี้มันเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ เป็นเจ้านายของธนาคม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอาจัดการเอง สาววายเธอจะจิ้นอาหลานไม่ได้นะเขาเป็นอาหลานกันนะ เธอตกนรกนะจ๊ะฉันจิ้นไปแล้ว ตกนรกนะฮะตกนรกนะฮะตายแล้วเป็นอาของอโปลูกหลงมากก็เป็นอาที่ลูกหลงมาก ไอ้กระจอกไอ้พวกที่ฆ่าพวกมึงจะทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหม
ที่ฝรั่งเศสก็เคยมีการประท้วงใหญ่แล้วแฟนของเขา C'est ton heureux. โอ้ยพูดภาษาฝรั่งเศสดีจัง Tu viens avec moi alors, si tu t'inquiètes. Tu connais ma situation. C'est vraiment un lâche. เธอมันกระจอกจริง Claire, s'il te plaît. ๆแฟนได้โปรด Tu เธ sais อ quoi, j'espère que tu rembourseras หวังว่า l'argent เธ que อ ton จะ pays กลับ t'a ไปชด donné. ใช้เงินที่รัฐบาลส่งมาให้คุ้มค่านะ Si un jour, แล้ว il se วันห passe นึ่ง la ถ้า même เห chose ตุการณ์ dans อย่าง ton นี้ pays, เกิดกับป j'espère ระ que เทศ tu ข vas อง te เธอ battre. T'as pas besoin de te battre หวัง pour ว่า moi. เธอจะสู้เพื่อคนอื่นบ้างนะ ไม่ต้องสู้เพื่อฉันก็ได้ นี่มันจิตวิญญาณของฝรั่งเศสชัดๆอะต้องประท้วงเขาล่อใช่ไหมมันโดนตาใช่ไหมล่ะ หนุ่มแห่งจันทราคนนี้ เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ นักศึกษาแค่มายืนชูป้ายประท้วงเฉยๆ แต่นักข่าวเก็บภาพไปได้เยอะเลยนะครับ พรุ่งนี้จะมีข่าวแค่มนุษย์เหยียบบนดวงจันทร์เท่านั้น นายครับ วันนี้วันครบรอบแต่งงานของนายนะครับ แต่งงานแล้ว งั้นฝากจัดการให้ที เอาดอกกุหลาบนะ แล้วฝากเอาไปให้คุณเทวีเลย เดี๋ยวฉันขับรถกลับบ้านเอง นายครับ หนังสือสัญญาครับ ขอบใจ ฝากซื้อดอกกุหลาบนะจ๊ะไปให้คุณเทวี คุณเทวีคือพี่กบสุริโยไทย เสียงเปียโนดูเศร้ามาก ฉันชอบแบบว่า แหวนทับทิมนิ้วชี้มาก มันบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำความเป็นแมนอะไรบางอย่าง เพื่อกบ ที่ ความ บ้านมีเปียโน อ่อ ดี น ๆ ก็ แอ ไม่ ร์ เล่น ข้างในตัว ชอบมาเล่นที่โรงแรม ก็ที่นี่บรรยากาศมันดี ต้องให้เครดิตเจ้าของโรงแรมเขาหน่อย ก็ลองทำบรรยากาศที่บ้านให้น่าชอบดูไหมล่ะคะท่านนายพันธุ์ คุณพเดิมกำลังไปที่ห้องซิก้ารูม ถุงหนึ่งจ้ะป้า อุ้ยถุงเดียวอิ่มเหรอ ไม่เอาสัก2 เดี๋ยวป้าแถมให้ 2 ถุงก็ได้แต่ไม่ต้องแถมนะ เก็บไว้แถมพวกนักเรียนเถอะ สมัยผมเรียนอยู่อ่ะ ผมแอบหนีมาซื้อประจำป้าก็ชอบแถมให้ประจำกลัวไม่อิ่ม ตายป้าแก่แล้วจำใครไม่ได้หรอกลูกอุ้ยนี่มีลูกค้าหล่อขนาดนี้เชียวนะ อ้าว มาหล่อยคนแล้ว มาหล่อยคน เาเท่าไหร่จ๊ะ เอาเหมือนเขาครับ เหมือนเขาครับ เดี๋ยวนี้ถุงเท่าไหร่แล้วนะป้า 1 ลูก แต่ถ้าพิเศษ2 บาทนะ บาทหนึ่งเลยเหรอ ขึ้นมา3 เท่าเลยเหรอ สมัยผมสลึงเดียวเอง ของมันขึ้นราคา ป้าก็ต้องขึ้นตาม ไม่งั้นเนี่ยอยู่ไม่ได้หรอก เอ้าว่าแต่เราไปอยู่ไหนมาล่ะ ไปอยู่ที่อื่นมา 9 ปีครับ เพิ่งกลับมา อ๋อ อ๋อพอเขาด้วยนะฮะ ลาแล้วจ้ะป้า เดี๋ยวไว้มาอีกบ่อย อุ้ยไว้มาใหม่เนอะพอหนมพ่อหนมเอา2 ถุงใช่ไหมนี่จ้ะ ผมอยู่แล้วป้าเก็บไว้ขายนะ ก็แค่อยากจะรู้ว่าเขาไม่อยู่เมืองไทย 9 ปีเฉย ผมขอสักใบ นี่คุณ คือคนที่ขายรองเท้าให้ผมเมื่อกี้นี่ คุณจะเอาไปทำไม แล้วคุณรู้เรื่องนี้ดีแค่ไหน รู้พอจะเข้าใจว่าที่ดินนั้นคือบ้านเขาที่ทำกินเขา ก่อนรัฐจะมีคำว่ากรรมสิทธิ์ซะอีก ๆห้วยคำแสนไม่เอากองทัพไม่เอานายทุน งั้นคุณก็ต้องรู้สิว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เสี่ยง มันมีโจร มีคอมมิวนิสต์ ที่ดินก็แห้งแล้งทำการเกษตรได้ไม่ดีมากนะ ทางการเลยต้องเข้าไปพัฒนาเพื่อประโยชน์ระยะยาว คุณเป็นโฆษกกองทัพเหรอ เฮ้ยพวกเรา ไปเร็ว พี่ปิ่นโดนจับ เร็วฝ่ายเจ้านายผมหยุดหยุดตัวนี้ ยืนเฉยๆอย่างที่เหมือนยืนให้ดีออหล่อ
พันธ์คิดว่ามันไม่มากไปหน่อยเหรอ ส่วนไหนครับที่คุณพเดิมคิดว่ามากไป ก็ส่วนที่บริษัทของผมจะต้องออกทุนเพื่อพัฒนาพื้นที่รอบๆ ทั้งๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าเลย รับทราบครับ ผู้พัน ครับ นั่งก่อนสิ เรายังไม่ได้เจรจาอะไรกันเลยนะ วันนี้ผมเป็นแค่คนเดินเอกสาร ขอคำตอบว่ารับหรือไม่รับ เพื่อไปเรียนท่านประชาครับ ผมยังไม่ได้ปฏิเสธ ผมแค่ขอพูดในฐานะหุ้นส่วนที่เท่าเทียม หุ้นส่วน โรงไฟฟ้าห้วยคำแสงมันเกิดจากไอเดียของผม ผมลงทุนทั้งคนทั้งทรัพยากร โครงการนี้จะเกิดไม่ได้ ถ้าไม่มีผม แน่นอนครับ โครงการนี้เกิดขึ้นได้เพราะวิสัยทัศน์และความทุ่มเทของคุณประเดิม และเพราะกองทัพเห็นว่าคุณควรได้รับโอกาส พื้นที่เป็นของกองทัพสัมปทานนี้จึงไม่ได้มาจากการแข่งขัน แต่มาจากการเลือกแล้วว่าบริษัทของคุณประเดิมเหมาะสมที่สุด เลือกคุณ ฉันเลือกคนอื่นก็ได้นะ จะพูดแบบนี้ Sometimes บางครั้ง you have to lose the battle เราก็ต้อง to ย win อม the พ่าย war ศึกเพื่อชนะสงคราม คือยอมเซ็นสัญญาที่เสียเปรียบพอเขากำลังสื่อสารว่า เราเลือกคุณนะ ฉันจะเลือกคนอื่นมาทำก็ได้ แม้จะเป็นไอเดียของคุณ แต่ที่ดินของเรา คุณเทวี เทวีครับ มันน่ารักอ่ะ ทำอะไรไหมหรือยังจ๊ะ เรียบร้อยจากที่งานเลี้ยงแล้วครับ ส่งแสงของงดมื้อเย็นวันนี้จวนแวะไปเดินแถวโรงเรียนเก่ามา ไปซื้อขนมไข่เต่ามาฝากอาเทวีด้วย เจ้านี้อร่อยที่สุดในโลก คือ เลยค อา รับ โปเป็นตรินที่ดูตัวเล็กไปเลย น่าทานนะ อะ เนี่ยแล้วคุยกับท่านรองเป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีครับ อาทิตย์หน้าเริ่มงานได้แล้ว ดีใจด้วยนะ แล้วอาไคเลิศไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ บอกว่ามีนัดคุยกับผู้ใหญ่ต่อครับ ช่อดอกไม้จากนายครับ เนื่องในวันครบรอบแต่งงาน ทิวลิปสีม่วง สวยมาก เธอซื้อผิดนะเขาสั่งซื้อกุห ด ลา อกไม้โปรดข บ องฉันเลยวีละขอบใจนะ ดอกไม้โปรดฉันเลยวีละซื้อผิดแต่เขาเป็นดอกไม้โปรดเขาสั่งซื้อกุหลาบนะวีละ สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะครับ ไก่เลิศรัก นี่ยังดีนะ ถึงงานจะยุ่งไม่มีเวลา แต่อาของตินก็ยังจำได้ว่าอาชอบทิวลิปสีม่วง ไม่ สวยนะครับ เหมาะกับอา เขาสั่งซื้อกุหลาบ ตัวเองก็ชอบเหมือนกัน คนจำได้คือวีระเตรียมกับข้าวไว้เรียบร้อยหมดแล้ว อาทีวีครับ น่ารัก อาหารที่งานเลี้ยงไม่อร่อยเลยครับ สงสัยเย็นนี้ ต้องขอฝากท้องไว้กับฝีมืออานะครับ ได้สิจ้าไปทานข้าวกัน เอาขนมไปด้วย วันนี้มีของโปรดตรินด้วยนะ วีระเธอแอบชอบนายใช่ไหม โอ้ยแม่ เสียนั่งไปปากซอยนู่น รู้ตัวหรือเปล่า ทำไม ใครมีปัญหาอะไรกับเสียงข้าววะ เฮ้ย อย่าเล่นน้ำมีดนั้นน่ะ เออเดี๋ยวแทงไส้แตก แม่ หืม วันนี้ได้ติปเยอะหน่อย เอามาครึ่งเดียวก็พอ เก็บไว้ใช้มั่งก็ไป ให้หมดเลย นี่ คืนนี้ถ้าต้องอ่านหนังสือดึกอะ่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องตื่นมาช่วยแม่หรอก ให้นุชมันทำ
เป็นลูกครึ่งนี่ หน้าเขาดูออกลูกครึ่งเขาเป็นลูกครึ่ง สามีนักเขียนแต่เป็นนักเขียนแบบ นักเขียนต่างชาติ Отнеси это в церковь батюшке, сынок. Or funeral eulogies lately? ช่วงนี้เขียนคำไว้อะไรเยอะนะครับ เขาเขียนคำไปส่งที่โบสถ์เนาะ ก้าวที่พลาด ใช่ว่าทุกคนจะมีก้าวที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน ในวันที่หลายคนเฉลิมฉลอง ยังมีอีกหลายคน ที่ต้องทนอยู่กับความขัดสน ความเหนื่อยล้า และความโดดเดี่ยว เหมือนพระจันทร์อีกด้าน ด้านที่ไม่มีแสงสะท้อนถึง ไม่มีใครมองเห็น แต่ด้านที่สว่างสดใส อาจไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด ในขณะที่ด้านที่ถูกละเลย อาจซ่อนความจริงที่ใครบางคนรู้ แต่ไม่เคยกล้าพูดออกมา แอบถ่ายคุณไกรเลิศนะครับ เหมือนกับเรา เหมือนกับพวกเขา ที่ยังติดอยู่ในเงา ก็ถ่ายนักเรียน ไม่มีทางหนีไปไหนได้ ประท้วง แต่เราจะทำตัวเป็นคนนอกไปได้ถึงไหน เพราะไม่ช้าก็เร็ว เราเองก็ต้องยืนอยู่สักฝั่งหนึ่ง หล่อมาก คือเขามีแฟนอยู่ที่เมืองนอกแต่ต้องแยกจากกันเพราะว่าเขาเป็นนักเรียนทุนต้องกลับมาชดใช้ทุนที่เมืองไทย แต่งงานกันนะแต่ก็แต่งไม่ได้ เพราะเห็นปลายทางอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ มึงพากูไปที่นี่ทำไมเนี่ยก็มึงขอให้กูช่วยนะท่านอธิบดีให้มึงไม่ใช่เหรอ ใช่ก็ใช่ไง แต่มันใช่ที่นี่ที่ไหนเล่าไอ้ห่า คุณตินครับ คุณกำลังประเมินผมกับเจ้านายต่ำจนเกินไปนะครับ หัวหน้าของธนาคมคืออธิบดีกรมสื่อสาร เชิญเลยครับ อยู่ข้างในแล้วใช่ไหมสุชา ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ สุชา เชิญครับดรติน อีกด้านของดวงจันทร์ไหมล่ะฮิปปี้มากเลย Welcome ดรติน นั่นท่านอธิบดีกูเอง เขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเรานี่แหละ เฮ้ยธนาคมด้านนี้ ท่านครับ นี่เพื่อนผมเองครับ เรียนรุ่นเดียวกันที่โรงเรียน แล้วมันก็อยู่บ้านเดียวกับเรา2 คนด้วยนะครับ เฮ้ยจริงเหรอ อย่างนี้ก็เรียกว่า น้องร่วมบ้านได้เลยดีกว่า มาเลยลงตาเลยลงตาเลย หมดหน้าที่กูแล้ว กูขอตัวนะ ธนาคมก็ดูเป็นแบบขี้หลีผู้หญิงเนาะ มาแล้วจ้ะ ขอเสื้อ สูดาทอดออกวางไว้แถวนั้นแหละไม่หาย
ถอดถุงเท้ารองเท้า พับแขนพับขากางเกง กำกับทุกอย่างจ้ะ หรือไม่ก็จะถอดให้เหลือแต่กางเกงในก็ได้นะ ถอดยากเลยเนี่ยฮะ เราก็คือถอดให้เขาเลยเนาะ ค่อยดูดีขึ้นหน่อย ตามสบายนะคุณ ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ ผมอยากให้สื่อช่วยเสนอข้อมูลอีกด้านของโครงการโรงไฟฟ้าห้วยคำแสงครับ ประชาชนจะได้รับ เสนองานแบบว่าเด็กเนิร์ด ในส่วนท้ายที่ท่านกำลังอ่าน เป็นบทวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจของผมเองเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ ท่านไกรเลิศใช้ให้มึงมาปะ ไม่ครับ ผมขอให้ผมช่วยนัดพี่เองไม่ทราบเรื่องนี้ ข้อมูลพวกนี้ก็พอใช้ได้ กรมครับ แต่พี่ขอเตือนมึงในฐานะที่มึงเป็นน้องนะ การปล่อยข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากนะเว้ยที่นี่เมืองไทย ไม่ใช่ยุโรปหรือว่าอเมริกา ถ้าเกิดข้อมูลของมึงเนี่ย ไปขัดแข้งขัดขาใครเข้าอะถึงแม้ว่ามึงจะเป็นหลานท่านไกรเลิศ มึงอาจจะโดนอุ้มหายไปตอนไหนก็ได้ ผมต้องมาหาพี่เองครับ ผมเลยต้องขอบคุณพี่มากๆคมบอกผมเสมอ ว่ามันดีใจและโชคดีที่มีพี่เป็นเจ้านาย เพราะพี่เป็นคนตรง แผ่ลูกอวย แล้วก็มีใจเป็นธรรมที่สุด ผมเองก็ได้เห็นตาแล้ววันนี้ เออ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันชอบอวยกันเองอย่างนี้นี่หว่า เออ เดี๋ยวพี่จัดการให้ ง่ายเลย หนึ่งน้ำใจหนึ่งศักดิ์ศรีสิทธิพี่สิทธิน้อง ยืนเคียงพ้องพร้อมใจมุ่งหวัง สามัคคีคือเกราะศรัทธาคือพลังรวมใจหวัง พร้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งน้ำใจหนึ่งศักดิ์ศรีสิทธิพี่สิทธิน้อง รวมใจพ้องพร้อมใจมุ่งหวัง มาพวกเรามาลุยกันต่อเว้ย เรานี่ก็แอบบอกเขาทั้งวันทั้งคืนเนาะ โอ้โห เธอ จับหน้ายังหล่อ ผมว่าเขาควรจะพูดอะแมน ไม่ใช่แมน คุณว่าอะไรนะ คำพูดของนิวอัมสตรองตอนเขาขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เขาควรจะหมายถึงก้าวเล็กๆของเขา ของมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งก็คืออะแมน แต่ผมว่าเขาก็ไม่ผิดนะ เขาอาจจะหมายถึงแมน ที่แปลว่ามวลมนุษยชาติก็ได้ เราจะให้ค่าของคนคนหนึ่ง โดยที่ไม่บังคับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของอะไรเลยไม่ได้ครับ แล้วเราหนีมันได้จริงเหรอการที่ต้องเป็นส่วนหนึ่งกับอะไรสักอย่าง ตาย คุณลองหรือยังล่ะ ไม่ ขอบคุณครับ คุณไม่เคยหนีจากอะไรเลยเหรอ แล้วคุณนะ บ่อยไป แล้วพ้นไหม แล้วพ้นไหม ไม่รู้ ไม่ได้สนใจ ถ้าคุณอยากหนีพ้น คุณคงต้องขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์น่ะ เขาไม่พ้นหรอก มันมีกระต่ายอยู่ มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ อันนี้ดี อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี แต่งเพลง มันจดอะไรอะ ชายคนหนึ่งอยากหนีไปจากโลก
เขาเลยแอบเกาะยานอพอลโล 11 ขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยความหวัง ว่าพอนิวและคนอื่นๆ บินกลับไปที่โลก เขาจะได้อยู่คนเดียว ตลอดไป แต่ปัญหามันคือบ นดวงจันทร์มีกระต่าย มันมีกระต่าย แล้วก็ทำไง เขายิงกระต่าย ฮะ เขาปวดฉี่ ก็เขาปวดฉี่ ไม่ขำเลยเหรอ ปวดฉี่ ยินดีที่ได้รู้จัก ผมธันวา ยินดีที่ได้รู้จัก ผมตริน พับกระดาษเป็นรูปพระจันทร์ด้วย ตอบคุณสรัตน์ ตอบคุณสรัสวดี ประการแรก ข้อวิจารณ์ของคุณเกี่ยวกับเพลง The Far Side of the Moon ของวงมูนชายนั้น เป็นความคิดที่สดใหม่อย่างคาดไม่ถึง เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมจากใจ ประการต่อมา แต่ความคิดที่สดใหม่นั้น มันก็ทำให้เราผู้อ่านเห็นชัดว่า คุณน่าจะยังอยู่ในวัยที่ ไม่ประสีภาษาต่อชีวิตเท่าใดนะ เพลง The Far Side of the Moon พูดถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้ และอาจจะไม่มีวันล่วงรู้ หากคุณไม่กล้าก้าวข้ามด้านสว่างไป ความไม่รู้มักเป็นบ่อกเกิดแห่งความพลั่นพรึง แต่สิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่านั้น คือการดื้อดึงที่จะมองเพียงสิ่งที่ตนอยากเห็น ตอบคุณใจรุ่ง จนที่สุด ก็ไม่เห็นเรื่องจริงที่ทนโทษอยู่ตำตา สุดท้าย หากยืนกลานว่าใกล้ลุ่มผิด และคุณเป็นฝ่ายถูก โปรดกลับไปพิจารณาชื่อเพลงดูอีกที หากพิจารณาแล้วก็ยังไม่เห็นด้านสว่างในประเด็นนี้ กรุณาติดต่อไปหาวงมูลชัย และขอให้เขาเปลี่ยนชื่อเพลงเป็น The Dark Side of the Moon จะได้สมใจคุณ ไกรรุ่งก็คือไกรฤกษ์ส่วนคุณสุรสวัสดีน่าจะเป็นนักข่าวคนเมื่อกี้เนาะนรัน ผมมีเขาจะตอบคุณไกรรุ่งเหมือนกันแล้วถ้าเป็นคอลัมน์หนึ่งในหนังสือพิมพ์นะฮะที่เขาปล่อยออกมาว่าเป็นแบบคอลัมน์จดหมายแห่งทำนองเป็นคอลัมน์ที่แบบคนติดตันตรึมในยุคนั้นเลยโอ้ยเดินหล่อมาเลย Where the unknown hums a song that's just for you. Rien n'est plus pareil. ไม่มีอะไรเหมือนเดิม เมายาฉันว่าตายเธอจูบผู้ชายคนไหนก็ไม่รู้เรื่องเธอเมาหรือเปล่าตัวแทนแห่งดวงจันทร์เชี่ย ไปจูบกับเขาค่ะเชี่ย
โอ้ยเลิศดีมากเรื่องชายนะครับผม EP ที่1เธอดีมากดีมากกับดีมากจริงๆพี่ทำดูถือว่าพี่ทำดู2รอบแล้วเนาะเพราะพี่ทำดูในโรงมารอบนึงแล้วก็มาดูกับพวกเราอีกทีนะครับอีกรอบนึงนะครับผมเนื้อหาเนี่ยพี่ทำเอาออกไปครึ่งนึงเดี๋ยวพี่ทำขอสรุปคร่าวๆให้กันว่าเรื่อง EP 1เนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันเนาะก็คือ EP 1เนี่ยเป็นการเปิดตัวละครนะครับผมเซตอัพฉากขึ้นมานะในช่วงวันที่มีการที่เดินบนดวงจันทร์นั่นคือนิวอัมสตรองนะครับผมขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วก็เดินบนดวงจันทร์ก็คือเปิดฉากด้วยฉากนี้เลยนะครับเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นที่ทุกคนมารวมตัวกันที่ร้านแห่งหนึ่งชื่อแกรนด์พาราดิโซนะครับผมเพื่อจะฉลองการที่มนุษย์ได้ไปเหยียบบนดวงจันทร์ซึ่งในร้านนั้นเนี่ยก็เป็นแหล่งรวมของตัวละครทั้งหมดนะครับผมที่เป็นตัวละครหลักๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในเรื่องนี้นะครับผมโดยมีเบื้องหลังคือการที่ว่าคนกำลังยินดีนะครับผมกับสิ่งที่มนุษย์กำลังขึ้นไปเหยียบอยู่บนดวงจันทร์แต่ขณะเวลาเดียวกันนั้นน่ะก็มีชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนนะครับผมชาวบ้านที่ต้องหาเช้ากินค่ำรวมถึงนักศึกษาที่วางแผนจะประท้วงนะครับผมเหตุการณ์นะครับผมเกี่ยวกับการสร้างโรงงานไฟฟ้าบนที่ดินของทหารนะครับผมที่ห้วยคำแสงโดยมีในทุนนะครับผมที่เป็นคนที่คิดจะก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยคือพ่อของพระเอกของเราในเรื่องนะครับผมชื่อว่าคุณพเดิมเนาะเป็นพ่อของตะวันนะครับผมเป็นพ่อของธันวาผู้ผิดไม่ใช่ตะวันเป็นพ่อของธันวานะครับผมก็คือตัวของไมล์เนี่ยในเรื่องนี้นะครับผมซึ่งเป็นนักร้องฮิปปี้เนาะวงมูนชายนะซึ่งเรื่องมันก็ถูกเซตขึ้นมาในแกรนด์พาราดิโซเนาะซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าอะไรก็คือว่าในเหตุการณ์เนี่ยก็จะมีหลายตัวละครมากๆเดี๋ยวเราขอไล่ไปทีละตัวละครแล้วกันนะคะว่าเขาเปิดตัวมายังไงสำคัญยังไงเราขอเก็บตัวของธันวาแล้วก็ตรินเนี่ยไว้สุดท้ายนะฮะเราขอไล่ตัวละครตัวอื่นก่อนเนาะก็จะมีนะครับผมก็คือมีนายทหารใหญ่คนหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าของคุณไกรเลิศเนี่ยนะครับผมเป็นอาของพระเอกของเรานั่นคือดร.ตรินนั่นเองก็คือเล่นโดยสนยุคนะฮะไกรเลิศเนี่ยเป็นนายพันนะครับผมซึ่งทำงานตามนายสั่งเนาะนายก็คือนายทหารนะครับผมทำงานตามนายสั่งโดยแต่งงานแล้วนะครับผมมีภรรยาชื่อคุณเทวีนะครับผมแล้วก็เป็นคุณอาของดร.ตรินของเราทำงานเพื่อให้กับทหารซึ่งต้องบอกว่าทหารในยุคนั้นในปี2512เป็นช่วงที่ทหารมีอำนาจมากๆนะครับผมก่อนที่จะเกิดประชาชนประท้วงนะครับผมจากการที่ทหารมีอำนาจมากจนเกินไปกองทัพมีอำนาจมากจนเกินไปในช่วง14ตุลาในปี2516 4ปีหลังจากนั้นนะฮะทำให้เห็นว่าตอนนั้นสมัยยุคนั้นเนี่ยทหารมีอำนาจในการปกครองประเทศมากๆเพราะให้ทุกคนก็ต้องฟังทหารนะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในพันในยุคนั้นก็ค่อนข้างจะมีตำแหน่งแล้วก็ยศศักดิ์ที่สูงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินหรือวางแผนบ้านเมืองต่างๆสิ่งที่คุณไกรเลิศทำเนี่ยไกรเลิศเปิดตัวมาให้เห็นว่าเป็นคนที่มีอำนาจพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจจากนายทหารระดับสูงนะฮะแต่เขาก็มีโลกอีกด้านหนึ่งของเขาที่ไม่เคยเปิดเผยเหมือนกันนั่นคือการที่ว่า1เขาแต่งงานแล้วก็จริงแต่เขาไม่เคยสนใจภรรยาเขาเลยเขาไม่ได้รักภรรยาหรือคุณเทวีของเขาเลยวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานของเขาทั้งคู่กับภรรยาของเขาเนาะสิ่งที่คนที่มาเตือนก็คือคุณวีระเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของไกรเลิศมาเตือนว่าวันนี้เป็นวันครบรอบวันแต่งงานนะครับผมกับคุณเทวีนะอยากจะซื้ออะไรไปยินดีไหมนู่นนี่นั่นนะครับผมสิ่งที่ทำก็คือว่าฝากวีระไปซื้อดอกกุหลาบนะไปยินดีกับเทวีด้วยแต่สิ่งที่ทำก็คือวีระเนี่ยทำผิดคำสั่งเนาะนิสัยไม่ดีนะครับผมก็คือไปซื้อดอกทิวลิปสีม่วงแทนเพราะเป็นดอกที่คุณเทวีชอบมาทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ววีระเป็นคนที่ใส่ใจ2คนนี้ก็คือคุณเทวีแล้วก็ไกรเลิศไม่พอเนาะวีระอาจจะแอบชอบคุณเทวีก็ได้แต่ก็เป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้เพราะคุณเทวีเขาเป็นภรรยาของคุณไกรเลิศแล้วสิ่งที่ทำได้ก็คือวีระก็แค่ดูแลคุณเทวีอยู่ห่างๆนะครับผมโดยการนำดอกไม้มาส่งให้ดอกไม้ที่คุณเทวีชอบเนาะซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเทวีรู้แหละลึกๆว่าเขากับสามีเขาไม่ได้รักกันขนาดนั้นแต่หน้าฉากมันต้องทำเหมือนกับเราเป็นสามีภรรยากันเช่นเดียวกันคุณไกรเลิศก็รู้ว่าความสัมพันธ์ของเขากับภรรยามันไม่ได้ความสัมพันธ์ที่สวยงามขนาดนั้นตัวเขาเองมีเบื้องลึกเบื้องหลังในความรู้สึกของเขาที่มันบอกใครไม่ได้เหมือนกันถ้าเราดูจากเทรลเลอร์เราจะรู้ว่าเขาชอบผู้ชายถูกไหมฮะคุณไกรเลิศซึ่งมันถูกถ่ายทอดออกมาใน EP เนี่ยผ่านการที่คุณไกรเลิศเล่นเปียโนนะครับผมฉากที่เหมือนกับเขารู้สึกว่าปัญหามันรุมเร้าเขาเหลือเกินแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากจะออกจากปัญหาสิ่งที่เขาทำคือไปเล่นเปียโนที่โรงแรมแกรนด์พาราดิโซเนาะซึ่งก็ถูกคุณมอยราเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของร้านแกรนด์พาราดิโซเนี่ยก็คือเล่นโดยพี่นกสินใจนะครับผมก็มาทำมันพูดว่ามาคุยกับเขาว่าแบบทำไมถึงไม่ทำบรรยากาศดีที่บ้านของตัวเองล่ะทำไมต้องมาเล่นเปียโนที่นอกบ้านแบบนี้เขาบอกเพราะว่าตัวของคุณไกรเลิศบอกว่าอยู่ที่นอกบ้านรู้สึกดีกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณไกรเลิศมันมีอีกด้านหนึ่งที่เขาไม่เคยบอกออกไปเขาต้อง
ปกปิดความอ่อนแอหรือความอะไรบางอย่างของเขาไว้ในตัวเขาอาจจะเป็นด้านที่เขาชอบผู้ชายหรือด้านที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่นายเขาทำแต่เขาต้องเก็บมันเอาไว้ผ่านบทเพลงที่เขาเล่นเป็นโน้ตซึ่งมันเป็นบทเพลงที่รู้สึกว่ามันเศร้ามากๆมันมีความทำนองที่รู้สึกว่ามันแบบมันเศร้าอ่ะอยู่ในการเล่นของเขานะครับผมซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคาแรคเตอร์ของเขาค่อนข้างเป็นตัวคาแรคเตอร์ที่ชัดมากๆตรงไหนรู้ไหมตรงแหวนที่เขาใส่ครับเขาใส่แหวนเป็นแหวนทับทิมนะฮะแหวนทับทิมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคนที่ใส่แหวนนิ้วชี้เนี่ยมันแสดงถึงคนมีอำนาจอยู่แล้วแสดงถึงคนที่มีพลังมีอำนาจมี power ต่างๆทับทิมเนี่ยเป็นอัญมณีที่สื่อถึงอำนาจอยู่แล้วจริงๆเป็นอัญมณีที่ผู้นำในสมัยก่อนชอบใช้กันนะฮะมันแสดงถึงความกล้าหาญความมั่นคงความแข็งแกร่งมันเหมือนกับเขาต้องการปกปิดอะไรบางอย่างในตัวเขาซึ่งเป็นความอ่อนแอของเขาเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากเผยออกมาหรือตัวอีกด้านหนึ่งที่เป็นอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์หรือ Far Side of the Moon ซึ่งเป็นธีมของ EP 1 นี้นะฮะซึ่งเป็นเพลงของมูนชายนะซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้เราเห็นว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งฉาบหน้าต้องทำตัวเป็นคนที่เหนือเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ข้างเคลือบเอาไว้แต่จริงๆแล้วลึกๆเขาเป็นคนที่อ่อนแอกว่านั้นเขาเป็นคนที่นุ่มนวลกว่านั้นแล้วเขาก็เป็นคนที่มีด้านมืดอยู่อีกด้านหนึ่งซึ่งเขาเผยออกไม่ได้และด้านมืดสำคัญที่สุดที่เขาเฉลยมาใน EP 1 ก็คืออะไรเขาเป็นคอลัมนิสต์ชื่อว่าใกล้รุ่งเป็นคนที่น่าจะเขียนจริงๆแล้วทาง Beyond Cloud เนี่ยมีการเปิดเผยภาพหนึ่งขึ้นมานะครับเป็นเกี่ยวกับ EP 1 ให้เราเตรียมตัวก่อนว่าเราต้องรู้อะไรซึ่งมันก็จะมีบอกว่ามีคอลัมน์หนึ่งเนี่ยในหนังสือพิมพ์ที่เป็นหนังสือพิมพ์ชื่อดังในสมัยนั้นเนี่ยตามในซีรีส์นะเป็นคอลัมน์เนี่ยชื่อว่าจดหมายแห่งทำนองเป็นการเถียงกันตอบคำถามระหว่างนะครับผมใกล้รุ่งเนี่ยก็มีการเขียนตอบคำถามคุณสุรสวดีไปนะว่าสิ่งที่คุณสุรสวดีถามมาเกี่ยวกับเรื่องของเพลง Far Side of the Moon บลาบลาแล้วก็อธิบายเรื่องของเพลง Far Side of the Moon เนาะด้วยคำที่มันดูคมคายมากๆก็ถือทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการระบายอารมณ์อย่างหนึ่งหรือการระบายความรู้สึกอย่างหนึ่งของความเป็นตัวเขาในความเป็นไกลเลิศที่มันถูกปกปิดเอาไว้มันถูกถ่ายทอดออกมาในบทหรือนามปากกาว่าใกล้รุ่งนะครับผมแล้วก็เหมือนกับเนียนว่าตัวเองเป็นผู้หญิงด้วยเพราะใกล้รุ่งดูเป็นสำนวนมันดูไม่ใช่ผู้ชายมันดูเป็นผู้หญิงเขียนตอบคำถามผู้หญิงแล้วก็ตอบคุณสุรสวดีซึ่งเป็นผู้หญิงซึ่งเราคิดว่าคุณสุรวดีก็คือนักข่าวที่เล่นโดยยูโรนะก็คือคุณนรันนั่นเองเนาะพอเราจะเห็นการตอบโต้ของเขาเพราะว่าคุณนรันเองเนี่ยก็คือปัดคิมดีดเนาะแล้วเห็นว่าตอบคุณใกล้รุ่งเหมือนกันเหมือนเป็นการซัดกันระหว่าง2ฝั่งซึ่งคุณนรันเนี่ยพอเราพูดถึงคุณไกรเดอร์แล้วเราก็ต้องโยงไปถึงคุณนรันเนี่ยเป็นนักข่าวนะครับผมและเป็นนักข่าวสายขุดคุยเป็นนักข่าวสายแฉเป็นนักข่าวสายเหมือนกับเปิดโปงสิ่งที่มันทำแบบสีเทาๆอยู่ในอดีตนะครับผมซึ่งเราจะเห็นว่าบนโต๊ะคุณนรันในช่วงท้ายๆเนี่ยที่เป็นโต๊ะทำงานเขาเนี่ยจะมีเอกสารวางอยู่เขียนว่าร่างที่2ร่างที่2เนี่ยหัวข้อมันคือการที่เปิดโปงโรงไฟฟ้าห้วยคำแสงว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังยังไงนะฮะมันเป็นร่างอยู่มันยังไม่ทำออกมาจนเสร็จสมบูรณ์แสดงว่าเขากำลังอยู่ในช่วงของการรวบรวมข้อมูลเนาะสิ่งนี้ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนที่จะเป็นขั้วตรงข้ามกับไกรเลิศก็คือตัวของนรันนั่นแหละนรันพยายามจะถ่ายรูปไกรเลิศพยายามจะสืบเสาะหาข้อมูลจากการตามข่าวต่างๆแล้วก็ตามชีวิตของไกรเลิศเนาะเพื่อที่จะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับห้วยคำแสงให้มากขึ้นและมันก็เถียงกันเนาะไม่ใช่แค่ในของความเป็นความคิดแต่มันทำให้เห็นว่าความคิดของ2คนคิดไม่เหมือนกันแต่เรารู้สึกว่าการที่ไกรเลิศคิดมันไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดจริงๆนะมันคือการที่เขาคิดตามนายเขาการที่เขาทำตามนายสั่งว่านายต้องการที่จะใช้พื้นที่ห้วยคำแสงเนี่ยในการทำโรงไฟฟ้าโดยให้คุณพเดิมมาเป็นคนทำโรงไฟฟ้าเราจะเห็นฉากที่ตัวของไกรเลิศเนี่ยติดต่อหรือพูดคุยกับคุณพเดิมเนาะในการเจรจาให้เซ็นสัญญาในการสร้างโรงงานไฟฟ้าซึ่งเราจะเห็นว่าการที่คุณไกรเลิศทำแบบเนี้ยจริงๆลึกๆเขาอาจจะไม่อยากเป็นคนเจรจาก็ได้เนาะเขาถึงต้องไปดีดเป็นโนแบบนั้นเขารู้แหละว่าที่ดินตรงนี้มันอาจจะมีปัญหาจริงๆเพราะเราจะเห็นว่าเด็กขึ้นมาประท้วงเกี่ยวกับที่ดินห้วยคำแสงว่าไม่เอากองทัพนะครับผมไม่เอาในทุนแสดงว่าที่ดินตรงนี้มันกำลังถูกฉาบด้วยอะไรบางอย่างสิ่งที่มันฉาบอยู่ก็คืออะไรมันคือฉาบสิ่งที่ตัวของตรินเนี่ยคุยกับนักศึกษาคือคุยกับวิกเตอร์ในฉากหนึ่งเนาะว่าการที่ห้วยคำแสงมาประท้วงเนี่ยพวกเธอไม่รู้ความจริงหรือเปล่าตรินน่ะอาจจะไม่เคยไปห้วยคำแสงจริงๆแต่ตรินน่ะรู้แค่ข้อมูลจากทางพี่ชายให้มาก็ได้นั่นคือไกรเลิศให้มาไม่ใช่พี่ชายเป็นคุณอานะครับผมให้มาซึ่งตัวของตรินเนี่ยก็บอกว่าที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่ที่ดินที่มันมีคอมมิวนิสต์และรัฐบาลไทยก็ไม่ชอบคอมมิวนิสต์ต่อต้านคอมมิวนิสต์อยู่ในช่วงนั้นนะครับผมรวมถึงการที่ว่า
เขามองว่าเป็นที่ดินที่มันแห้งแล้งเพาะปลูกไม่ได้ก็เลยไปสร้างโรงไฟฟ้าดีกว่าซึ่งเป็นข้อดีเนาะแต่มันอาจจะไม่ใช่เขาไปลงพื้นที่จริงๆไงตรินอาจจะรู้ข้อมูลเนี่ยมาจากคุณอาของเขาคือไกรเลิศไม่ใช่ข้อมูลจริงๆก็ได้สิ่งนี้มันทำให้ตัวของตรินเองมองภาพว่ามันดูสวยงามในโปรเจกต์นี้แต่จริงๆแล้วการที่นักศึกษามาประท้วงเนี่ยแสดงว่าเขาต้องรู้เรื่องเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้นแล้วอย่าลืมนะครับว่าในช่วงปี 2512 เนี่ยคนที่ถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์บางทีไม่ใช่คอมมิวนิสต์จริงๆนะครับผมมันเป็นการใส่ความหรือแปะป้ายคนที่คิดต่างหรือคนที่หัวสมัยใหม่ว่าคอมมิวนิสต์เพราะฉะนั้นคนที่ต้องการความเท่าเทียมคนที่ต้องการความเป็นสังคมนิยมประมาณนึงจะถูกแปะป้ายว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะครับผมมันก็เลยทำให้คนอาจจะเข้าใจผิดว่าคอมมิวนิสต์เป็นสิ่งที่ไม่ดีคอมมิวนิสต์คือแบบโอ้โหดูเป็นแบบสิ่งที่มันดูน่ากลัวมันถูกสร้างภาพเป็นปีศาจร้ายแล้วคนสมัยก่อนก็ถูกแปะป้ายคำว่าคอมมิวนิสต์ให้ดูเป็นปีศาจร้ายเพราะฉะนั้นมันคือสิ่งที่ตัวของตรินเองก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลทำมันถูกต้องอยู่แล้วนะครับผมรวมถึงการที่เขายังไม่รู้จริงๆว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ดีหรือไม่ดีแต่เขาคิดไปจากข้อมูลที่เขามีเท่านั้นมันเราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาคิดมันก็เลยไม่เหมือนตรงนี้แหละมันคือสิ่งที่ตัวของนรันพยายามจะเปิดโปงอยู่ว่าเฮ้ยห้วยคำแสงมันเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นนะแล้วเรารู้สึกว่าตัวของไกรเลิศก็รู้ทั้งรู้แหละว่าที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ดินที่ทหารกำลังจะไปทำอะไรบางอย่างซึ่งกำลังทำให้คนไม่มีที่ทำกินหรือกำลังจะไปเบียดเบียนความไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแต่ก็ต้องทำตามนายสั่งไงมันก็เลยพูดออกไปไม่ได้มันเป็นน้ำท่วมปากเนาะเพราะนายสั่งว่าหากใครมาขวางหรือมีอะไรก็ตามก็จัดการฆ่ามันทิ้งซะเด็ดหัวมันเพื่อให้คนอื่นเหมือนเขียนเสือให้วัวกลัวนะฮะซึ่งตรงเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะทำอะไรสิ่งนี้มากๆทำให้เขาไปดิดเป็นโนก่อนที่จะมาเจรจาคุณพเดิมเนาะแต่การเจรจาของเขามันก็โคตรจะเก่งเลยคือคุณพเดิมรู้สึกว่าสิ่งที่ทหารเสนอมาไม่เป็นธรรมกับการที่เขาต้องไปช่วยดูแลหรือพัฒนาพื้นที่โดยรอบของโรงงานไฟฟ้าด้วยมันเกินกว่าที่เขาตั้งใจทำไว้คือฉันจะแค่สร้างโรงงานไฟฟ้าแต่ทหารทำแบบนั้นทหารก็มีเหตุผลเหมือนกันว่าชอบการเจรจาของเขามากนะช็อตนี้ก็คือการที่บอกว่าโอเคผมมาแค่สงสารเนาะว่าคุณจะ yes หรือ no พอเดิมเลยบอกงั้นคุยกันก่อนอย่าพึ่งผมก็อยากจะเจรจาต่อเหมือนกันสิ่งที่ตัวของไกรเลิศเจรจามันโคตรจะชาร์ปแล้วมันโคตรจะมีพลังเลยในการที่จะบอกว่าผมมีหน้าที่แค่มารับทราบ yes กับ no ก็จริงเนาะแต่คุณพเดิมต้องรู้นะครับว่าสิ่งที่คุณพเดิมทำอยู่ตอนเนี้ยเราเลือกคุณพเดิมให้มาทำโรงงานไฟฟ้านี้บนที่ดินของเราซึ่งจะให้สัมปทานกับคุณเราไม่ได้ไปประมูลงานที่ไหนที่ให้ใครมาแข่งประมูลงานแต่เราเลือกคุณมันคือเป็นเหมือนผู้มีพระคุณเนาะว่าทหารเลือกคุณแล้วนะคุณจะทำหรือไม่ทำมันไม่ใช่สิ่งที่คุณตัดสินใจได้แต่ที่คุณได้ทำหรือคุณพัฒนาสิ่งที่ดินตรงนี้ได้เพราะเราเลือกคุณผมมันเลยเหมือนกับแบบยิ่งใหญ่มากจนคุณไปเดินต้องพูดว่าโอเคบางครั้งเราต้องยอมที่จะเสียอะไรบางอย่างไปเพื่อได้บางอย่างมาเนาะก็โอเคที่จะเซ็นสัญญามันเป็นการเจรจาที่ชาร์ปมากๆเนาะแล้วก็ทำให้ได้ดิวใหญ่นี้มาแต่มันจะเห็นว่าในการทำงานของไกรเลิศเขาไม่สบายใจขนาดนั้นสายตาที่เขาสื่อออกมาการแสดงของเขามันรู้สึกว่าเขาไม่ได้พอใจกับผลที่มันจะเกิดขึ้นแต่มันต้องทำไปเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเขาที่ต้องทำตามนายสั่งแล้วว่าสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ขัดแย้งกับตัวของหลานของเขานั่นคือตัวของตรินในอนาคตเมื่อตรินรู้ความจริงเรื่องนี้มากขึ้นเราจะเห็นว่าตัวละครของตรินขอมาพูดตัวละครของตรินแล้วนะฮะเปิดตัวมาคือเขาเป็นนักเรียนทุนเนาะที่ไปเรียนที่ฝรั่งเศสเนาะศึกษาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์กลับมาเนี่ยมีแต่คนจีบอยากให้ไปทำงานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางแบงก์ชาติที่อยากจะให้ไปเป็นผู้ช่วยของผู้ว่าแบงก์ชาติเพื่อจะต่อไปเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติในอนาคตได้เลยนะตำแหน่งมันโอเคขนาดนั้นเนาะแต่เขากลับมาอยากจะช่วยประเทศจริงๆก็เลยเลือกที่จะทำงานสภาพัฒน์เรากลัวมากเลยรู้ป่ะว่าสภาพัฒน์อาจจะไม่เป็นสิ่งที่ช่วยประเทศจริงๆก็ได้หรือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นก็ได้การที่เขาเข้ามาทำงานสภาพัฒน์อาจจะเห็นความจริงว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาอยากตั้งใจจะช่วยมันไม่ได้ช่วยจริงๆก็ได้ตอนนี้มันเหมือนกับสิ่งที่ตรินเห็นมันคือภาพลวงตาบางอย่างอยู่และตรินจะเป็นคนที่รู้ความจริงเหมือนกับรู้อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ว่าอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์มันมีอะไรซ่อนอยู่เนาะวันนี้ตินเห็นแค่ด้านสว่างของดวงจันทร์โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์มันมืดหรือมันมีหน้าตาแบบไหนเขาเห็นแค่ด้านสว่างที่ถูกถ่ายทอดออกมาเท่านั้นเราว่าหลังจากนี้ตินอาจจะรู้ความจริงเกี่ยวกับห้วยคำแสงมากขึ้นแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำเพื่อช่วยประเทศหรือเพื่อช่วยพัฒนาประเทศมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องก็ได้แล้วมันจะทำให้เขาขัดแย้งกับอาของเขานั่นคือไกรเลิศซึ่งจริงๆอาจจะไม่ได้ขัดแย้งกันก็ได้นะมันอาจจะขัดแย้งมันอาจจะคิดเหมือนกันทางความคิดแต่มันขัดแย้งกันด้วยหน้าที่
ไกลเลอร์อาจจะต้องทำตามหน้าที่ซึ่งมันทำให้สิ่งนั้นแหละไปขัดแย้งกับหลานตัวเองก็ได้แต่พอจะพูดว่าหลานเนี่ยมันค่อยแบบพูดได้ไม่เต็มปากจริงๆเนาะส่วนอยู่เขาอายุเท่าพี่แฮมอะแล้วก็แบบไปอยู่เราเป็นอาของอาโปถูกไหมมันรู้แบบมันขัดกันนิดนึงอะแต่ถ้าเทียบอายุในช่วงของซีรีส์มันก็จะเป็นไปได้ว่าตัวของไกลเลอร์เนี่ยอาจจะ40ละ40กว่าละเพราะว่าเทียบจากอายุพี่กบแล้วกันเนาะพี่กบ42นะเธอยังสวยอยู่เลยวันนี้เจอตัวจริงครูสวยมากลงลิฟต์ด้วยกันคือแบบโอ้โหทำไมพี่กบสวยขนาดนี้สวยมากนะครับผมไม่คิดว่าเป็นคนอายุ42มันน่าถูกสตาร์ไว้ที่มัน30ประมาณนั้นถ้ามองว่าไกลเลอร์เนี่ยอายุ40กว่านะครับผมก็พอจะเป็นอาของด็อกเตอร์จบใหม่ได้แหละด็อกเตอร์ก็อายุประมาณสัก27อะไรประมาณนี้เนาะก็ดูจะเป็นแบบเป็นอาได้ก็อาจจะเป็นว่าเป็นน้องชายของพ่อซึ่งเป็นลูกหลงแล้วกันก็เลยเป็นอานะครับผมเป็นอาหลานกันจิ้นไม่ได้นะจ๊ะมันมีฉากที่มันจะจิ้นได้เธอจิ้นคู่นี้ไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจิ้นแล้วตกนรกนะจ๊ะอาหลานนะจ๊ะจิ้นไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมันทำให้เห็นว่าตัวของตัวละครสำคัญของเราเนี่ยอย่างตรินเนี่ยเขาได้เห็นภาพหนึ่งก็คือเห็นนักเรียนประท้วงกันนักศึกษาออกมาประท้วงกันนะฮะแล้วเขาก็เดินออกไปแล้วก็เห็นแล้วเขาก็นึกถึงการประท้วงที่ฝรั่งเศสว่าฝรั่งเศสมันเคยมีการประท้วงแบบนี้เหมือนกันแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับการประท้วงเลยห้ามแฟนไม่ให้ไปแต่แฟนบอกว่าวันหนึ่งถ้าคุณกลับไปบริหารประเทศของคุณแล้วคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ฉันอยากจะรู้นะว่าคุณจะเลือกข้างไหนคุณจะช่วยเหลือประเทศของคุณได้จริงหรือเปล่ามันทำให้ภาพสิ่งนี้มันกลับมาหาตัวเขาเนาะจนเขาพอไปเห็นผู้คนที่อยู่บนถนนเนาะว่าลำบากอะไรแบบนี้มันทำให้เขากลับมาคิดได้ว่าเฮ้ยหรือสิ่งที่เขาคิดมันไม่ถูกวะสิ่งที่เขารู้ข้อมูลมามันไม่ใช่มันทำให้เขาเขียนไดอารี่ลงไปนะฮะว่าสิ่งที่มันเห็นน่ะวันที่ทุกคนกำลังมีความสุขแต่มันก็มีคนที่กำลังลำบากเช่นกันเนาะสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนที่สิ่งที่เขาคิดก็ได้สิ่งที่มันสะท้อนออกมามันเหมือนกับว่าเรากำลังพูดถึงอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์เป็นด้านที่เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเป็นด้านที่ทุกคนกำลังเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้อยู่ส่วนอีกด้านนึงของดวงจันทร์ที่ดูสวยงามมากๆแต่จริงๆแล้วลึกๆมันอาจจะถูกเก็บซ่อนอะไรบางอย่างไว้ก็ได้ซึ่งตอนนี้เขาบอกด้านที่สวยงามมากๆเนี่ยเขาเล่าไปถึงตัวละครของมายนะครับผมนั่นคือธันวาในเรื่องว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาอาจจะมีปมปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาไม่ได้เปิดเผยมันออกมาหรือเขาไม่ได้บอกให้ใครรู้ก็ได้นั่นคือปัญหากับพ่อของเขาอะไรแบบนี้ซึ่งทำให้เห็นว่าทุกๆคนที่อยู่อีกด้านของดวงจันทร์ที่เป็นด้านมืดก็อยากจะออกมาให้หาแสงอยากจะออกมาอยู่ในด้านที่เป็นด้านสว่างของดวงจันทร์ทั้งนั้นแหละแต่ไอ้ด้านมืดตรงเนี้ยบางทีมันก็ออกมาไม่ได้บางทีมันก็ต้องเก็บเอาไว้อยู่แบบนั้นแต่อย่าลืมนะคะว่าดวงจันทร์มันมี2ด้านไม่ว่าจะด้านสว่างหรือด้านมืดมันก็เป็นดวงจันทร์อยู่ดีมันอยู่ที่ว่าคุณจะมองอยู่มุมไหนและคุณจะยืนอยู่ฝั่งไหนเท่านั้นเขาเลยทิ้งท้ายตอนไดอารี่ว่าวันนี้สุดท้ายแล้วเขาก็หนีไม่พ้นหรอกว่าเขาจะเลือกฝั่งไหนฝั่งหนึ่งสุดท้ายเขาต้องเลือกสักฝั่งอยู่ดีไม่ว่าเขาจะอยู่ฝั่ง far side of the moon หรือฝั่งที่อยู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ที่เป็นด้านมืดหรือเขาจะอยู่ด้านสว่างเขาเลือกไม่ได้ในตอนนี้แต่สุดท้ายวันในวันหนึ่งเขาก็ต้องเลือกว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเขาจะแสดงตัวเองออกมาในมุมไหนเขาจะยืนข้างใครเนี่ยมันคือสิ่งที่ตัวละครเจอจากเหตุการณ์วันครั้งนี้แล้วก็คิดขึ้นมาได้นะว่าว่ะประชาชนก็เดือดร้อนมีคนมาออกมาประท้วงแต่สิ่งที่เขาดูมันสวยงามเหลือเกินสิ่งที่เขาถือออกไปคุยกับอธิบดีกรมสื่อสารนะว่าสารสนว่าสิ่งนี้นะว่าฉันจะทำแบบนี้โครงการมันดีแบบนี้ฝากช่วยโปรโมทหน่อยพี่อาไกลเลอร์ไม่ได้สั่งมาแต่ฉันมาหาเองพอรู้ว่าเจ้านายของธนาคมเพื่อนของฉันเนี่ยเป็นคนที่มี potential พอที่จะสื่อสารสิ่งเดียวไปได้อวยหน่อยเป็นรุ่นพี่อวยรุ่นพี่หน่อยรุ่นพี่ก็ยอมช่วยเนาะซึ่งตรงเนี้ยมันคือมันทำให้เห็นว่าตัวละครของจินมีความเชื่อมากๆเลยว่าโครงการนี้ดีจริงๆและสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่ามันดีจริงหรือเปล่าแต่มันไม่ได้ขยี้ความฟาสต์และมูลขนาดนั้นจนมาถึงช่วงสุดท้ายของเรื่องตอนที่ตรินเนี่ยมาเจอกับธันวานะฮะมันเป็นอีกโลกหนึ่งที่เขาไม่คิดมาก่อนว่าเขาจะเจอการที่ธนาคมพามาเปิดโลกมันคือโลกของฮิปปี้โลกของอีกมุมหนึ่งคือ Far Side of the Moon คืออีกมุมหนึ่งของดวงจันทร์ซึ่งเขาไม่คิดว่ามันจะมีอยู่บนโลกและเขาก็ไม่เคยเจอแบบนี้คนที่ใส่สูทเนี้ยครับผมไม่เคยถอดรองเท้าถุงเท้าออกมาเหยียบบนดินนะฮะไม่เคยปลดกระดุมออกไม่เคยพับแขนเสื้อก็ได้ทำโดยการที่ธันวาก็แอบสั่งอยู่ห่างๆเธอจีบเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เสื้อแน่แหละพอมาเจอคุยกับธันวาเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมุมที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อนแม้แต่อธิบดีที่เขารู้สึกว่าเป็นเจ้านายของธนาคมเขาก็ไม่เคยเห็นมุมนี้มาก่อนเหมือนกันมันมีอีกหลายๆโลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะซึ่งต
ตรงเนี้ยมันทำให้เขาเห็นว่ามันอาจจะมีมุมอื่นๆที่เขาไม่รู้และเขาก็ยังไม่เคยออกไปสำรวจมันทำให้เหมือนเป็นการเปิดโลกตัวละครในการสำรวจตัวเองและมันก็เชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือนอกจากสำรวจในเรื่องของประเด็นที่มันเกิดขึ้นในสังคมมันยังไปสำรวจตัวเองด้วยว่าเฮ้ยตัวเองอ่ะชอบผู้หญิงมาตลอดเลยนะแล้วอยู่ดีวันเนี้ยธันวาให้น่าจะเป็นแบบพวกแบบสารเสพติดบางอย่างเลยเป็นพวกกระท่อมอะไรก็ไม่รู้ว่าสูบเข้าไปปุ๊บมีความเมาเพ้อกินเหล้าเมายานิดหน่อยแล้วอยู่ดีก็ไปเผลอจูบกับธันวาเฉยเลยจนตัวเองก็ชิดเหมือนกันว่าเฮ้ยตัวเองมาจูบผู้ชายได้ไงวะมันนอกจากปลดล็อกอะไรบางอย่างในความคิดของเขาแล้วให้รู้สึกว่าอยากจะสำรวจโลกใหม่แล้วว่ามันก็คือการสำรวจตัวเองด้วยว่าตัวเองอ่ะเคยชอบผู้ชายขึ้นมาได้ยังไงวะเหมือนกันเนาะมันอยู่ดีก็หลงเสน่ห์คนนี้ขึ้นมาคนนี้ก็คือโดดเด่นขึ้นมาในสายตาเขาเพราะคนนี้พูดถึงอะไรพูดถึงการที่ว่าเขาอยากจะหนีออกจากทุกอย่างด้วยความคิดของคนเป็นฮิปปี้เนาะอยากจะเป็นอิสระอยากจะหนีออกจากทุกๆอย่างฉันไม่สนใจโลกนี้ฉันไม่แคร์โลกนี้เพราะมันคือช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2เนาะโลกเจ็บปวดมาเยอะมากจนคนฮิปปี้เหล่านี้เขาคิดว่าเดี๋ยวก็ตายเนาะทำไมเราต้องรู้สึกว่าเราต้องไปยึดติดกับอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราไม่อยากจะยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเลยเราอยากจะเป็นอิสระกับทุกสิ่งอยากจะหนีทุกสิ่งซึ่งมันขัดกับความคิดของพ่อเขาคุณพเดิมที่อยากจะให้ลูกมาสืบทอดกิจการเนาะแต่ลูกไม่เอาอะไรแล้วลูกเอาแค่เสียงดนตรีเอาแค่สันติเอาแค่อยากมีความสุขแค่นั้นพอซึ่งมันขัดกับความคิดของตรินมากๆที่ทุกอย่างอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบอยู่ในสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยพอมันมาเจอกันเนี่ยมันทำให้พอตรินได้ไปเรียนรู้ของโลกธันวาก็แบบว่ะมีสิ่งนี้ด้วยว่ะฉันซึ่งเปรียบเทียบว่าคนถ้าอยากจะหนีจากทุกอย่างอยากจะหนีจากสังคมอยากจะหนีจากกรอบที่เขาเขียนไดอารี่เมื่อคืนนี้ไงว่าคนน่ะมี2ด้านคนต้องเลือกด้านใดด้านหนึ่งคนสุดท้ายก็ไม่สามารถจะหนีตัวสังคมออกไปพ้นไม่สามารถจะหนีเหตุการณ์ต่างๆไปพ้นต้องเลือกอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ดีเขากำลังคิดหัวแทบแตกอ่ะก็มาเจอกับธันวาว่าธันวาบอกว่าเธอไม่ต้องคิดเพราะฉันก็ทุกวันนี้ฉันก็หนีทุกอย่างมาเหมือนกันซึ่งมันไม่ทำให้ตรินเชื่อแบบนั้นนะเพราะตรินบอกว่าเธอหนีพ้นจริงๆหรือเปล่าเธอหนีพ้นหรอเพราะฉันเห็นเธอก็หนีพ่อเธอไม่พ้นเธอก็หนีทุกอย่างไม่พ้นอยู่ดีถ้าจะหนีพ้นจริงๆอ่ะเธอต้องไปอยู่บนดวงจันทร์นู่นจนธันวาก็มีไอเดียว่ะถ้าฉันเกาะอพอลโล 11ขึ้นไปหนีอยู่บนดวงจันทร์แล้วถ้าสมมติตอนนี้เขากลับลงมาบนโลกฉันไม่กลับลงมาพร้อมกันล่ะแล้วฉันจะหนีทุกอย่างพ้นไหมสุดท้ายก็ไม่พ้นดวงจันทร์ก็ไม่พ้นอยู่ดีเพราะดวงจันทร์มีกระต่ายเล่นมุกเนาะแล้วทำยังไงดีก็ต้องยิงกระต่ายทิ้งก็คือปวดฉี่กะจะทำให้ตัวของคนที่เครียดอย่างตัวตรินคลายความเครียดลงเนาะและกลับมามีความคิดแบบธันวาแต่ว่าสิ่งนี้เป็นช็อตที่ดีมากรู้ปะมันเป็นช็อตที่ทำให้ตัวของตรินเริ่มปล่อยตัวปล่อยใจจนตอนคืนมาจูบกันเนาะมันทำให้ตัวเขาปล่อยใจมากขึ้นว่าเฮ้ยสิ่งที่ธันวาพูดมันมีอะไรที่มันน่าคิดอยู่แล้วเขาก็เลยยอมที่จะเอาบุหรี่ของธันวาขึ้นมาสูบเนาะแล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นเพื่อนขึ้นมามันมีความสนิทกันหรือเปิดใจกันตั้งแต่นาทีนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นโลกของธันวาเป็นโลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นโลกที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนและเขาก็เคยคิดมาตลอดว่าเขาไม่สามารถจะหนีออกมาจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้แต่ธันวาทำให้เห็นว่าเฮ้ยบางทีตัวเราก็สามารถที่จะหยุดและเอาตัวเองออกมาจากทุกๆสิ่งได้เหมือนกันในบางเวลาหรือในบางช่วงขณะหนึ่งเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขารักในความอิสระของธันวาตรงนั้นและเป็นสิ่งที่ตรินไม่เคยคาดคิดหรือมองมาก่อนแล้วว่าจังหวะตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากเลยทำเรารู้สึกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของตรินมากๆที่ตัวละครตรินเนี่ยจะเป็นตัวละครที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเนาะว่าเขาจะมีความคิดที่เปลี่ยนไปจากการให้เขาอยู่ใกล้ธันวามากยิ่งขึ้นจะไม่ให้อยู่ในแค่ธันวาเขาไม่เอาอะไรในโลกนี้แต่เขาตั้งใจจะมาจีบจ้ะดูก็รู้นะครับผมจูบขนาดนั้นก็คือจีบอยู่แล้วนะฮะจูบเป็นจีบทีนี้แหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องไม่ได้บอกเราไม่มีตัวอย่างให้เราดูด้วยแต่รู้สึกว่าธันวากำลังเปลี่ยนความคิดของตรินและตรินกำลังมีความคิดที่เปลี่ยนไปและตรินเนี่ยจะลงไปสืบเสาะเรื่องนี้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องห้วยคำแสงมากขึ้นและอาจจะได้เจอกับนักข่าวหรือได้คุยกับนักข่าวอย่างนรันก็ได้เนาะจนรู้ข้อมูลอะไรบางอย่างมากขึ้นและอาจจะให้เขาขัดแย้งกับอาของเขาเองคุณไกรเลอร์นั่นเองเราจะเห็นว่าในช็อตเทรลเลอร์เนี่ยไกรเลอร์เหมือนแบบว่าฉันไม่อยากทำแล้วฉันอยากจะออกจากตรงนี้แล้วอะไรเงี้ยสุดท้ายไกรเลอร์อาจจะยอมออกจากตำแหน่งของตัวเองเพื่อจะมาร่วมมือกับหลานของตัวเองก็ได้หรือร่วมมือกับนรันก็ได้นะฮะความสัมพันธ์ของตัวละครมันมั่วตัวอยู่เดี๋ยวต้องรอดูต่อว่า EP ต่อๆไปจะเป็นยังไงอีกตัวละครนึงที่เราพูดถึงก็คือตัวของฮิปปี้สุดหล่อของเรานั่นเองนะครับผมนั่นก็คือธันวาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นตัวแทนของคนที่ไม่เอาอะไรแล้วนะฮะแล้วเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยเขาเป็นคนที่มีความคิดนะครับเขาเป็นคนฉลาดคนหนึ่งเลยแต่เขาแค่เลือกทางของการที่เขาไม่อยากเอาอะไรแล้วรักสันติเหมือนฮิปปี้
นะแต่จริงๆแล้วเป็นคนฉลาดในการที่จะถกเถียงเรื่องของa man หรือ man เนาะว่าทำไมนิวอัมสตรองถึงพูดคำว่า man แต่ไม่พูดคำว่าa man เพราะตัวเขาคนเดียวที่เป็นคนยืนดวงจันทร์ไม่ใช่ทุกๆคนแต่เขาก็เถียงกับตัวของตรินบอกว่าก็เขาเป็นตัวแทนของทุกๆคนไงเป็นตัวแทนของจันทราที่ไปยืนอยู่บนดวงจันทร์นะซึ่งเขามองต่างกันตรงที่ว่าทำไมคนหนึ่งถึงคิดไปอุปโลกหรือสามารถที่จะพูดแทนคนอื่นได้ว่าฉันเป็นตัวแทนของใครประโยคนี้เป็นประโยคที่สำคัญมากๆนะที่ธันวาพูดออกมาเพราะมันทำให้ตัวของตรินได้ฉุกคิดว่าแล้วเรากำลังเอาข้อมูลมาพูดกับอธิบดีกรมว่าเป็นตัวแทนของทุกคนเป็นตัวแทนของประชาชนอยากจะช่วยเหลือประชาชนว่าประชาชนเห็นว่าโครงการนี้มันดีแค่ไหนทำไมเราต้องเอาตัวเองมาเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งมาเป็นแมนเพื่อใครสักคนหนึ่งทั้งที่จริงเราเป็นแค่อแมนเป็นแค่คนหนึ่งเท่านั้นเองที่จะเป็นตัวแทนใครก็ไม่ได้นะทำไมเราถึงคิดว่าเราเป็นตัวแทนของคนอื่นได้เพราะอะไรมันทำให้เขาได้ตั้งคำถามเนาะแล้วว่าตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนทำให้ตัวละครของตินจะตั้งคำถามมากขึ้นว่าการที่เราจะเป็นตัวแทนของใครสักคนหนึ่งได้เราต้องรู้ก่อนเราต้องรู้จริงก่อนและเราเป็นตัวแทนเขาได้จริงหรือเปล่าช็อตเนี่ยเป็นช็อตที่เราว่าตัวตินเองจะรู้สึกว่าเฮ้ย EP ต่อไปเราว่าเขาจะเอาประเด็นตรงเนี้ยไปสืบเสาะหาความจริงมากยิ่งขึ้นว่าจริงๆแล้วห้วยคำแสงมีอะไรซึ่งระหว่างตรงเนี้ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีการย้อนอดีตของตัวตรินด้วยเนาะไปถึงเรื่องของการที่เขามีแฟนผู้หญิงเนาะแล้วก็แฟนขอให้เขาแต่งงานแต่ก็เขาก็ไม่ได้ต้องเลือกที่จะกลับมาช่วยชาติมันทำให้เห็นว่าเขาเลือกที่จะกลับมาใช้ทุนเลือกที่จะกลับมาช่วยชาติมากกว่าที่จะอยู่ที่ฝรั่งเศสมันทำให้เห็นว่าตัวละครของตรินเป็นตัวละครที่รักชาติมากๆแต่ถ้าเขารู้ความจริงขึ้นมาว่าสิ่งที่มันทำชาติมันเกิดจากคนเนาะมันไม่ได้เกิดจากความเป็นชาติจริงๆแต่มันเกิดจากคนสร้างขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคนมีอำนาจมันไม่ได้คิดเหมือนเขาล่ะคนมีอำนาจมันไม่ทำเพื่อประเทศนี้จริงๆแหละเขาจะรู้สึกแบบไหนไอ้ที่เขารักชาติอยู่แบบนั้นมันจะถูกสั่นคลอนหรือเปล่าแล้วว่าตรงนี้คือสำคัญมากๆและตัวละครที่จะทำให้เขาหลุดออกมาจากตรงนั้นได้แล้วว่าจะเป็นธันวาคือคนที่ไม่ได้คิดอะไรแต่จริงๆแล้วลึกๆเขารู้ทุกอย่างนะเขาเข้าใจในหลายๆอย่างหรือเข้าใจในความเป็นมนุษย์มากๆคนหนึ่งรอติดตามในพาร์ทตรงนี้ได้นะครับผมส่วนเรื่องของคนอื่นๆก็เป็นการเปิดตัวละครรอบๆออกมาทั้งหมดนะอีกคนนึงต้องพูดถึงคือวิกเตอร์เนี่ยเป็นลูกของพี่ปานธนพรในเรื่องเนาะขายอาหารเป็นลูกของคนขายอาหารแม่ค้ากับนักเขียนซึ่งดูเป็นนักเขียนที่แบบนักเขียนชาวฝรั่งเศสเนาะผู้ฝรั่งเศสได้วิกเตอร์เป็นลูกครึ่งดูเป็นนักเขียนที่ตอนนี้วันๆมีแค่เขียนคำไว้อาลัยให้กับโบสถ์ที่เมืองไทยเนาะมันดูเป็นงานที่ไม่ได้มี value เลยไม่ใช่งานที่มีค่าเลยแล้วเห็นเขาเมาอย่างเดียวเลยนู่นนี่นั่นซึ่งรู้สึกว่าทำไมถึงต้องเล่าเรื่องนี้ในมุมของวิกเตอร์แล้วรู้สึกว่าน่าจะมีประเด็นบางอย่างที่ความเป็นนักเขียนของพ่อของเขาหรือความใจสลายอะไรบางอย่างของพ่อของเขาจะถูกถ่ายทอดมาที่วิกเตอร์บางอย่างว่าวิกเตอร์ก็น่าจะเป็นคนที่มีคารมคมคายอะไรบางอย่างเหมือนกันรวมถึงนะฮะการที่เขารู้สึกว่าการเป็นนักเขียนหรือการชี้นำใครมันไม่ได้ทำให้ตัวเขามีประโยชน์ขึ้นหรือสำคัญขึ้นแล้วว่าตรงเนี้ยมันทำให้เห็นแค่ปมของตัวละครเฉยๆแต่เรายังพูดไม่ออกว่ามันนำพาไปสู่จุดไหนเนาะต้องรอดูต่อไปว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สำคัญตัวนึงเหมือนกันถึงต้องเปิดเรื่องพ่อขึ้นมาว่าทำไมถึงต้องมีพ่อที่เป็นนักเขียนแบบรู้สึกว่าตอนนี้เป็นนักเขียนไส้แห้งแล้วกันพูดประมาณแบบนี้มันน่าจะมีอิทธิพลอะไรบางอย่างต่อตัวลูกเขาเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเนาะแต่คิดว่าตรงนี้ต้องเก็บไว้ก่อนว่าทำไมเขาถึงเล่าตรงนี้นะเป็นจุดที่สำคัญมากๆจุดหนึ่งโอเคนะครับผมทีนี้พาร์ทอื่นมีพาร์ทไหนสำคัญอีกไหมเรารู้สึกว่าซีรีส์แบบเขาเป็นซีรีส์เกย์ซีรีส์เนาะแต่ EP นี้เกย์น้อยมากคือรู้สึกว่ายังปล่อยเกย์ไม่ได้สะใจมากๆเลยยังเติมเกย์ได้ไม่อิ่มเลยนะครับผมเติมเกย์น้อยไปนิดนึงคือกว่าจะเกย์จะมาเนี่ยมาช่วงท้ายๆเรื่องแล้วตอนเราคิดว่าโอบจะดูเกย์มากโอบก็ไม่ดูเกย์นะโอบเนี่ยในบทของคุณธนาคมที่เป็นหม่อมหลวงเนี่ยก็ดูแบบหลีผู้หญิงเพลย์บอยไปเรื่อยเนาะแต่เราจะเห็นว่าไอ้ความเพลย์บอยของเขาเนี่ยเขาอาจจะได้2เพศก็ได้ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆซึ่งยังไม่ได้เปิดเผยความเป็นที่เขาดูชอบผู้ชายเนาะยังไม่เปิดเผยออกมาส่วนตัวละครตัวอื่นเนี่ยก็เป็นตัวละครที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกย์เท่าไหร่เกย์สุดก็คือตอนท้ายนี่แหละที่ธันวามาจูบกับตัวของตรินในเรื่องก็ดูเกย์สุดแล้วคือแบบไม่สมศักดิ์ศรีความเป็นเกย์ซีรีส์เลย EP 1เกย์น้อยไปคุยกับผู้กำกับพี่หนิงบอกว่าปล่อยค่อยๆปล่อยออกมามันจะมาเกย์ปุ้มป้าม EP 1ไม่ได้ EP 1ขอเซตเรื่องก่อนขอเล่าเรื่องก่อนเข้าใจได้นะครับรอดูว่า EP 2เนี่ยจะปุ้มป้ามแค่ไหนกับความเป็นเกย์เนาะเรารู้สึกว่าตัวละคร
เราว่าเขากำลังเปรียบเทียบกับความเป็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับผมที่เหมือนอยู่อีกด้านของดวงจันทร์เป็นด้านที่1อาจจะไม่รู้ความจริงที่อยู่ข้างหน้าเป็นด้านที่กำลังแอบทำอะไรบางอย่างอยู่เป็นด้านที่มีตัวตนลับๆที่เก็บปิดเอาไว้เป็นด้านที่กำลังมีความคิดที่แตกแยกไม่เหมือนใครคนที่อยู่อีกด้านหนึ่งอ่ะกำลังพยายามทำให้ตัวเองอ่ะสุดท้ายอ่ะออกมาอยู่ด้านหน้าที่สว่างให้ได้เขาจะข้ามจากด้านนั้นน่ะออกมาสู่ด้านสว่างยังไงนั่นแหละคือประเด็นช่วงท้ายที่มีการเถียงกันกับเพลง Far Side of the Moon ที่ใกล้รุ่งเถียงกับสุรสวดีนะคะในประเด็นนี้ว่าถ้าคุณน่ะมองว่า Far Side of the Moon น่ะคือจุดที่ไม่สามารถที่จะข้ามมาเป็นจุดสว่างได้เลยไม่มีทางจะหมุนกลับมาเป็นด้านที่สว่างได้เลยอ่ะคุณก็ไปบอกให้ตัวของธันวาเปลี่ยนชื่อเพลงเถอะว่าเป็น Dark Side of the Moon ไม่ใช่ Far Side of the Moon นะครับผมไปบอกวงมูนชายนู่นเนาะซึ่งมันการที่เขาเถียงกันด้วยบทเพลงตรงเนี้ยมันเป็นคอลัมนิสต์ที่ดูจะขำๆเนาะแต่จริงๆแล้วมันมีนัยยะแฝงอยู่ตรงนั้นอยู่นะฮะว่าเขากำลังเปรียบเทียบชีวิตหรือความคิดของเขาหรือตัวตนของเขาอะว่ามันอยู่ในอีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนไม่ว่าจะเป็นความเป็นเกย์นะฮะความเป็นการเมืองของเขาความเป็นความคิดต่างของเขาและถ้าวันหนึ่งมันถูกข้ามมาอยู่ในฝั่งที่เป็นชายหรือมูนชายเนี่ยฝั่งที่เป็นดวงจันทร์ที่มันส่องสว่างเนี่ยเมื่อมันออกมาแล้วอ่ะมันจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครหรือเปล่ามันจะสร้างความเดือดร้อนให้ตัวพวกเขาหรือเปล่าแต่ถ้าเขาอ่ะอยู่ด้านเดียวกันอยู่Far Side of the Moonถ้าคนที่อยู่Far Side of the Moonหรืออยู่ด้านมืดของดวงจันทร์จับมือกันล่ะมันจะมีพลังมากพอไหมที่จะสามารถที่จะเผยออกมาสู่ด้านสว่างของดวงจันทร์ได้อย่างเต็มพิกัดอย่างเต็มที่ซึ่งมันจะมีพลังมากพอที่จะสู้กับด้านที่เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือด้านสว่างแล้วว่าเรื่องอ่ะพยายามจะเชื่อมหลายๆอย่างเข้าด้วยกันและพยายามจะเปิดประเด็นหลายๆประเด็นขึ้นมานะครับผมพร้อมๆกับแทรกการเมืองลงไปเราว่านี่คือการเล่าเรื่องที่มีมิติมากๆแล้วก็มีศิลปะมากๆเนาะคนเขียนบทเป็นคนเขียนบทที่เก่งมากๆอ่ะคือเขากำลังเล่าเชื่อมโยงตัวละครด้วยปมของตัวละครด้วยปมปัญหาของสังคมนะฮะด้วยความเป็นเกย์ของตัวละครนะและเปรียบเทียบกับงานที่เป็นนามธรรมอ่ะไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะฮะหรือภาพหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ออกมาซึ่งจะเห็นว่าพอพูดถึงภาพเนี่ยอย่างนรันเนี่ยก็มีการแอบถ่ายเนาะคุณตัวไกลเลิศเอาไว้ไม่รู้ว่า2คนนี้จะชอบกันหรือเปล่าเนาะก็แอบถ่ายกันไว้เหมือนกันความรู้สึกคือในเรื่องของความเป็นซีรีส์อ่ะมันถ่ายทอดความเป็นยุคนั้นออกมาได้ดีมากๆในเรื่องของการที่คนยุคนั้นน่ะในยุคที่เพลงอ่ะมันถูกถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกออกมาอย่าง Beatles อย่างเงี้ยมันถูกถ่ายทอดความรู้สึกออกมาผ่านเสียงเพลงผ่านสิ่งที่เป็นตัวแทนที่เป็นนามธรรมบางอย่างซึ่งคนสมัยนั้นน่ะทำได้แค่นี้แหละเขาไม่สามารถที่จะออกมาโจ่งแจ้งได้จนกว่าจะถึงจุดๆนึงที่ทุกคนออกมาพร้อมๆกันแต่ในจุดนั้นน่ะใครมีหน้าที่อะไรก็ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาผ่านสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วงั้นเราจะเห็นว่าตัวของธันวาถ่ายทอดออกมาผ่านบทเพลงเป็นตัวแทนของบทเพลงเนาะขณะเดียวกันไกรเลิศถ่ายทอดความอัดอั้นตันใจออกมาผ่านบทความเนาะในนามของใกล้รุ่งตัวของตรินถ่ายทอดออกมาผ่านการมองเห็นผ่านการรับรู้ผ่านการพยายามเข้าใจเนาะนั้นแต่ละคนเนี่ยมันมีอีกด้านของดวงจันทร์ที่ตัวเขาเองพยายามจะทำอะไรบางอย่างอยู่เพื่อช่วยเหลือใครบางอย่างอยู่แบบลับๆหรือในสิ่งที่เขาทำได้มากที่สุดที่จะทำได้ในหน้าที่ของเขาแล้วว่าตรงนี้มันเป็นแบบชอบการเขียนบทที่มันแบบมันแฝงอะไรต่างๆเอาไว้เยอะไปหมดเลยและดีเทลมันเยอะมากๆนะครับผมให้เราได้มาพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ EP 1พี่แอมว่าน่าจะประมาณนี้เนาะมันคือการเซตตัวละครแหละว่าตัวละครจะเจออะไรตัวละครคิดยังไงเป็นการเปิดตัวละครทุกคนในเรื่องให้เห็นใน EP 1ทั้งหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฟูไอซ์ปันนะครับผมหลายๆอย่างหลายๆคนก็คือโผล่มาใน EP 1ทั้งหมดเนาะแต่เราว่าแต่ละคนมันมีหน้าที่ของแต่ละคนซึ่งหน้าที่มันยังไม่ถูกเผยออกมาอย่างเห็นชัดว่าคืออะไรเราว่ากลุ่มคนที่จะร่วมมือกันมันคือกลุ่มของคุณไกรเลิศเนาะนรันที่เป็นนักข่าวนะครับผมตัวของธันวานะแล้วก็ตัวของตรินเนาะรวมถึงมอยร่านะครับผมแล้วก็นักศึกษาหลายๆคนรวมตัวกันเนี่ย
ที่จะเป็นเสียงหรือเป็นพลังอะไรบางอย่างที่จะสะท้อนออกไปกับโครงการนี้คือห้วยคำแสงแล้วว่าเรื่องจะลากยาวไปจนถึงนี่แหละเหตุการณ์ห้วยคำแสงประท้วงมาเหตุสร้างนู่นนี่นั่นจนความจริงมันปรากฏออกมาแล้วว่ามันคือจิ๊กซอว์หนึ่งที่จะนำพาไปสู่เหตุการณ์ใหญ่คือ14 ตุลานะและเรื่องนี้พยายามจะทำว่านี่แหละสิ่งที่คนกำลังจะเจอต่อจากนี้อีก7 EP มันคือการที่ทุกคนกำลังเล่นประเด็นหนึ่งซึ่งจะเป็นประเด็นสังคมที่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นปัญหาระดับชาติจากเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอย่างห้วยคำแสงเนี่ยแหละที่ทุกคนเป็นเหมือนตัวแทนของพระจันทร์อีกด้านหนึ่งที่กำลังจะหาความจริงเสาะความจริงเพื่อที่จะเปิดเผยด้านนั้นของดวงจันทร์ออกมาจนนำไปสู่เหตุการณ์ใหญ่ทางการเมืองต่อไปในอนาคตนี่แหละเราว่าคิดว่าเรื่องน่าจะผูกประมาณแบบนี้มากกว่าส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องเดาเยอะฮะจริงๆไม่มีอะไรให้เดามากมายนะแล้วว่าการเสน่ห์ของเรื่องนี้คือการตามไปกับเรื่องดูไปพร้อมๆกันเราว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงนั้นเสพงานภาพเสพงานศิลป์เสพงานอาร์ตที่เขาถ่ายทอดลงมาโคตรจะทรงพลังและโคตรจะมีมิติมากๆโอเคครับประมาณนี้นะครับผมกับ EP ที่1เนาะทุกคนชอบไหมทุกคนชอบตรงไหนบ้างลองมาพูดคุยกันนะครับผมพี่แอมอาจจะยังเก็บได้ไม่หมดหรือเก็บได้ไม่ครบเนาะแต่พยายามจะพูดในสิ่งที่รู้สึกว่าเห็นใน EP นี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะพยายามจะปฏิบัติต่อเรื่องราวทั้งหมดก่อนว่าจิ๊กซอว์มันมีอะไรบ้างแต่เราว่ามันยังไม่มีตัวเชื่อมพูดง่ายๆเรายังไม่เห็นภาพชัดเพราะว่าตัวละครต่างคนต่างทำต่างคนต่างมีจิตวิญญาณเสรีของตัวเองอยู่อีกสักพักนึงแหละสัก EP 2 EP 3เนี่ยจะเริ่มจับทางได้แล้วว่าเรื่องมันจะไปทางไหนแล้วตัวละครมันจะเกย์แค่ไหนโปรยมาซะว่าเป็นเกย์ขอดูหน่อยซิว่ามันจะเกย์ขนาดไหนเชียวรอดูนะครับผมกับเรื่องนี้ชาย The Series ครับผมรับชมได้นะครับผมทางช่อง 7 HD เวลา 4 ทุ่มนะครับผมทุกคืนวันเสาร์เนาะเริ่มไปแล้วนะครับผมสัปดาห์หน้าตอนที่2แล้วเนาะรวมถึงถ้าคุณอยากดูย้อนหลังแบบอันคัตเวอร์ชันเป็นออเคสตราเวอร์ชันนะครับผมออเคสตริกเวอร์ชันคุณสามารถดูได้ที่ VTV 4 ทุ่มเหมือนกันนะครับรอติดตามได้โอเควันนี้ประมาณนี้กับการ reaction แล้ว recap นะครับผมซีรีส์เรื่อง Shine The Series นะครับผม We Fight We Shine ไปด้วยกันนะครับเดี๋ยว EP หน้าเรามาคุยกันต่อเนาะทุกคนอยากให้พี่แฮมเสริมตรงไหนบอกมาได้นะครับผมว่าอยากจะเจาะประเด็นไหนพี่แฮมบางทีไม่ได้เขียนสคริปต์เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะ list ออกมาจากดึงออกมาจากในหัวว่าจะพูดอะไรบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะพูดได้ไม่ครบไม่หมดทุกๆประเด็นเนาะมันมีเรื่องให้พูดเยอะจริงๆถ้าจะพูดเรื่องโปรดักชันยังไม่พูดเลยนะว่าอยากจะชมว่าซีรีส์โอ้โหงานมันงานเนี้ยบขนาดไหนงานภาพมันเลิศขนาดไหนไม่ได้ชมเลยนี่ชมแบบเอากันแค่เนื้อหาเน็ตก็คือจะหมดเราว่าใช้เวลาเยอะแล้วไม่อยากจะพูดนานกว่านี้เดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะเป็นพอดแคสต์เกินไป โอเคประมาณนี้แล้วกันครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยติดตาม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าบ๊ายบาย